สวัสดีครับคุณหลังเขาชาแนลครับยางอึงกินกับสับส้มมะกอครับยางอึงปิ้งอึงสับส้มมะกอกับใส่กระเทียมครับสับส้มมะกอนี่มีพริกแห้งแล้วครับใส่พริกแห้งไปแล้วกับแห้ง5 เม็ดสูตรพริก5 เม็ด100ครับมักอึกครับมักอึกใส่มักอึกก็ครับก็ครับหนาวครับหนาวเป็นงัวครับครับเลยครับปลาเส้นลงไปเลยครับชิมครับชิมครับตำส้มไปบนบ้านครับแซ่บๆนะครับพี่น้องกินข้าวกันครับตำส้มมะกอครับผักเน่าผักชะอมครับตำส้มมะกอไปบนบ้านครับมีทอดซีนหัวมีเกี่ยวกับอย่างพวกนี้ผัดกะเพราเอาหมูครับอึ่งย่างครับอึ่งย่างก้านดองครับนะครับแซ่บๆกันครับอาหารแบบบ้านๆครับสวัสดีครับ
อึงครับอึงอึงย่างครับหอมแซ่บครับก็ไปแซ่บครับอึงย่างกับผักกัดดองไข่ครับไข่มัน
เด้อครับแซ่บๆกันข้าวสวยครับข้าวเที่ยงโอ้รอบดุเลยครับแห้งเลยสำหรับ คลิปนี้เอาไว้ทำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ